วัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องผัวเมียผัดทำการเกษตรพารวยนะคะ วันนี้เราจะไปดูข้าวโพดแต่เราเจอปัญหาใหญ่หลวงเลยค่ะทุกคนรถเราไปไม่ได้ไม่รู้ทิวน้ำนะคะ ตอนนี้ให้แฟนไปวัดน้ำว่ารถเราจะไปได้ไหมไปดูขอบถนนว่าเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะทุกคนบรรยากาศของนะคะบรรยากาศของเรานะคะฝนตกมาไปได้ไหมทางเนี้ยทางนี้ไปได้ไหมฝนตกมา2 คืนนะคะทุกคนแล้วคราวเนี้ยตัวแล้วถ้าไปทางนี้ได้แล้ววัดนั่นดูยังไปยืนดูยังมันมีท่อนะตรงเนี้ยมันเป็นท่อไม่ใช่มันไปได้หรอมันไปได้ไหมคลองขุดอ่ะถ้าพ้นตรงนี้กันน่าจะไม่มีปัญหาตรงนี้มันเป็นอันนี้หรือเปล่าเป็นแอ่งหรือเปล่ามันไม่มีทิวเลยนะตรงฝั่งทางนู้นน่ะมันไม่มีแบบให้เรารู้เลยนะว่าขอบตรงไหนแต่ถ้าเรามาทางเนี้ยพยายามมาทางซ้ายมือถ้ามาทางซ้ายมือเพราะว่าต้นไม้เนี่ยมันเป็นอันนี้อยู่แล้วใช่ไหมขอบถนนอยู่แล้วเนาะค่ะทุกคนค่ะมาดูกันนะคะว่าเราจะผ่านกันได้ไหมอันนี้จะเป็นขอบสระหมดเลยอันนี้ไม่ใช่ขอบสระขอโทษทีครับเป็นคลองนะคะเป็นเหมืองหมดเลยแล้วฝั่งทางนี้จะเป็นป่าข้าวนะคะทุกคนแล้วป่าข้าวดูนะคะเราว่าป่าข้าวโพดเราก็ไม่รอดนะคะรอดไหมไม่รอดเพราะว่าฝนมันตกขนาดเนี่ยตรงเนี้ยมันยังแบบขนาดนี้เลยอะนะคะทุกคนค่ะนี่คืออุทกภัยนะคะเป็นภัยของธรรมชาตินะคะเราก็ไปโทษฟ้าฝนไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นอุทกภัยของธรรมชาตินะคะเดี๋ยวก็ต้องมีโครงการของหลวงมาแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าโครงการหลวงจะเป็นอะไรเนาะว่าช่วยเหลือทางอะไรบ้างก็อยากวิงวอนให้หลวงให้รัฐเห็นบ้างว่าเราโดนขนาดไหนเนาะเนี่ยค่ะนะคะอันนี้คือป่าข้าวหมดเลยนะคะทำไมนึกว่าจะจอด เป็นไรใส่เกียร์หนึ่งแล้วก็ไปใส่เกียร์ 1ค่อยๆไปดีกว่าความปลอดภัยของเราเพราะว่าเราไม่รู้ว่าว่าขอบถนนมาอยู่ตรงไหนนะทุกคนดูนะคะทุกคนนั่นป่าอ้อยแต่ว่าน้ำไหลไปเต็มเลยนะทุกคนน้ำไหลไปเต็มเลยดูน้ำไหลได้ไหมทำไมเหมือนกับมันเข้าเครื่องวะดูลึกไหมลึกนะทุกคนลึกนะไม่ใช่ไม่ลึกนะนี่นะคะนี่คืออุทกภัยนะคะอุทกภัยของภัยธรรมชาตินะคะน้ำท่วมไฟไหม้นะคะคือน้ำท่วมไฟไหม้ป่านี่คืออุทกภัยของธรรมชาตินะคะภัยธรรมชาติเราไม่รู้หรอกว่ามันจะมาตอนไหนหรือมันจะอะไรตอนไหนเนาะดูเครื่องอันนี้เครื่องอีแตนเรานะเราเอาอีแตนมานะไม่ได้แล้วเราก็กลับไม่ได้ไปไม่ได้แน่ดูนะดูแฟนนะ
ไม่ได้หรอก น้ำจะไม่เข้าเครื่องเหรอ น้ำจะไม่เข้าเครื่องเหรอถ้าไปอ่ะ เราจะทำไงถอยหลังกลับ ถอยหลังกลับก็ต้องตรงๆนะทุกคนเรากำลังถอยหลังกลับนะคะทุกคน คือไปข้างหน้าไม่ได้เลยค่ะ ไปข้างหน้าไม่ได้เลยต้องถอยหลังกลับอย่างเดียวเพราะไปข้างหน้าแล้วท่วม ตัวมีรถไถมาข้างหลัง มีรถไถมาในซอยเราซอยบ้านเรานู่นน่ะ มีรถไถมานะคะ แต่เราจะดูว่าเขาจะไปทางไหนแต่คือไปไม่ได้อีแตนก็ยังไปไม่ได้ ถ้ารถไถน่าจะไปได้เขาจะไปฉีดยาอะไรวะน้ำท่วมขนาดเนี้ย ใช่นะ ไม่รู้น้ำท่วมแบบนี้เขาจะไปฉีดยาอะไรไม่รู้เนี่ยนะคะทุกคนเนี่ยนะคะรูปภัยของธรรมชาตินะคะเนี่ยมีรถอีส้มมาข้างหลังรถไถมาข้างหลังคือคูโบต้ามาข้างหลังนะคะน่าจะแฟนพี่กรณ์น่ะที่เขยพี่กรณ์น่ะใช่ปะที่ไล่เนี่ยไล่เนี่ยไปไม่ได้ค่ะท่วมมากอ๋อไม่ใช่ ไปได้ เขาไปได้ไหมถ้าเขาไปได้เราต้องไปได้ ถ้าพี่เขาไปได้นั่นนะคะทุกคนเขาไปได้อะตัวทางนู้นถนนเส้นนู้นไปได้ฮะมันทำไมเอียงอย่างเงี้ยตัวทำไมมันเอียงอย่างเงี้ยตัวถนนมันอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเขาลงไปยืนขอบให้เดี๋ยวจะไปยืนขอบให้แฟนนะคะเปียกก็ช่างเพราะว่าฮะเนี่ยเดี๋ยวนะจะดูขอบเนี่ยขอบอยู่ฝั่งเนี้ยตรงไปนี่นะคะทุกคนดูอันนี้คือน้ำนะคะน้ำประมาณครึ่งขาประมาณเกือบตรงมาเลยกลับไปทางไหนนู่นเดี๋ยวเพิ่ง